สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีพระพุทธเจ้าตรัสว่าหลักธรรมของการมีชีวิตคู่สมรสจะมีความสุขราบรื่นมั่นคงยืนยาวได้นั้นคู่สมรสควรมีคู่คู่ธรรมที่เสมอกันเรียกว่าสมธรรมะสี่ประการดังนี้ 1. สมศรัทธาการมีศรัทธาที่เสมอกันมีความเชื่อความเลื่อมใสในศาสนาการใฝ่นิยมในคุณค่าหรือสิ่งที่ยึดถือในความดีงามต่างๆมีศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญเบื้องต้นที่จะทำให้ชีวิตของเรือนกลมกลืนสนิทสนมแน่นแฟ้นเพราะมีศรัทธาเป็นเครื่องหล่อหลอมความรู้สึกนึกคิดเป็นพลังชักจูงในการดำเนินชีวิตและกิจกรรมต่างๆมีความศรัทธาที่เสมอกันตั้งต้นเชื่อในศาสนาอย่างเดียวกันตลอดจนมีรสนิยมแนวเดียวกันเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตสมรสถ้าเริ่มแรกไม่มีศรัทธาเป็นอย่างเดียวกันก็ต้องตกลงปรับให้เป็นความเข้าใจต่อกัน 2. สมศีลามีศีลเสมอกันมีความประพฤติที่เข้ากันได้ดีอยู่ในระดับเดียวกันไม่มีเหตุให้เกิดความรังเกียจดูหมิ่นเหยียดหยามหรือขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเช่นฝ่ายหนึ่งปากร้ายด่าเก่งหยาบคายแต่อีกฝ่ายสุภาพอ่อนหวานทนฟังคำหยาบไม่ได้หรืออีกฝ่ายเป็นนักเลงหัวไม้อีกฝ่ายชอบชีวิตที่สุขสงบไม่วุ่นวายสิ่งเหล่านี้จะเป็นหนทางที่เบื่อหน่ายให้ร้าวฉานหรืออยู่กันอย่างทุกข์ทรมานในไม่ช้าก็ต้องเลิกลากันไปเพราะไปด้วยกันไม่ได้ 3. สมจาคามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละเสมอกันในชีวิตของบุคคลที่ต้องติดต่อเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นเริ่มตั้งแต่ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงเป็นต้นธรรมะข้อนี้สำคัญมากที่ต้องแสดงออกอยู่เสมอคือความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจกว้างการให้ความช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันหรือในทางตรงข้ามความตนีใจแคบแข็งกระด้างคู่ครองที่มีน้ำใจไม่เสมอกันย่อมเกิดความขัดแย้งกระทบกระเทือนจิตใจกันอยู่เรื่อยไปทำให้ชีวิตครอบครัวเปราะบางแตกร้าวง่ายเนื่องจากฝ่ายหนึ่งรับอย่างเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งให้อย่างเดียวย่อมอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะคู่ครองต้องให้และรับเสมอกัน 4. สมปัญญามีปัญญาที่เสมอกันมีเหตุผลรู้จักดีชั่วรู้จักประโยชน์หรือไร้ประโยชน์รู้จักคิดมีความสามารถในการใช้ความคิดและเข้าใจเหตุผลมีปัญญาเสมอกันทั้งคู่รู้จักรับฟังและเข้าใจในเหตุผลของกันและกันช่วยเป็นคู่คิดของกันและกันพูดคุยกันรู้เรื่องคุณธรรมข้อนี้สำคัญมากเพราะสามีภรรยาอยู่ร่วมใกล้ชิดกันทุกเวลาจำเป็นต้องเข้าใจร่วมคิดร่วมปรึกษาหารือกันบรรเทาข้อหนักใจและช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นกำลังใจให้กันและกันมีปัญญาเสมอกันซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้รักใคร่กลมเกลียวกันยังทำให้ชีวิตคู่ครองทั้งสองฝ่ายส่งเสริมคุณค่าเพิ่มกำลังแก่กันและกันอีกด้วย พระพุทธเจ้าตรัสว่าสมธรรมสี่ประการจะเป็นเหตุให้คู่สามีภรรยาได้พบกันในชาตินี้และชาติหน้าตามความประสงค์หมายความว่าถ้าคู่สามีภรรยาหวังจะได้พบกันทั้งชาตินี้และชาติหน้าทั้งสองจำเป็นต้องมีศรัทธาเสมอกันมีศีลเสมอกันมีการเสียสละน้ำใจเสมอกันและมีปัญญาที่เสมอกันเพราะความเสมอกันของหลักธรรมสี่นี้มีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากบุคคลทั้งสองมีชีวิตมาอยู่ร่วมกันใกล้ชิดยิ่งกว่าใครๆเรียกว่าเป็นบุคคลเดียวกันการที่จะรวมเข้าด้วยกันต้องอาศัยความประสานกลมกลืนเหมาะสมตามหลักธรรมทั้ง4ประการที่กล่าวมาแล้วการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันควรคิดให้ดีว่าจะเป็นคู่ครองประเภทไหนการครองเรือนครองคู่สมรสเป็นการร่วมกันนำชีวิตทั้งสองผ่านเหตุการณ์ทั้งดีและร้ายไปด้วยกันเป็นชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันถือว่าทั้งสองเป็นมากยิ่งกว่าเพื่อนเพราะร่วมรู้เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆร่วมรับทุกข์รับสุขด้วยกันภรรยามีอยู่7ประเภทฝ่ายร้าย3ประเภทและฝ่ายดีมี4ประเภทดังนี้ 1. ภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาตมีจิตประทุษ
สลายนำความเสื่อมเสียมาให้สามีดูหมิ่นและคิดทำร้ายสามี 2. ภรรยาเยี่ยงโจรคิดล้างผลาญทรัพย์สมบัติที่สามีหามาได้ตลอดเวลา 3. ภรรยาเยี่ยงนายไม่ใส่ใจการงานเกียจคร้านรับประทานมากปากร้ายหยาบคายใจเหี้ยมข่มสามี 4. ภรรยาเยี่ยงมารดาเป็นผู้หวังดีทุกเวลาคอยห่วงใยดูแลสามีเหมือนมารดาปกป้องบุตรและประหยัดทรัพย์สมบัติที่หามาได้ 5. ภรรยาเยี่ยงน้องสาวเคารพสามีดังพี่น้องมีใจอ่อนโยนคล้อยตามสามี 6. ภรรยาเยี่ยงสหายเป็นคนที่ได้รับการศึกษาอบรมมีความประพฤติดีรู้จักปฏิบัติสามี 7. ภรรยาเยี่ยงทาสยอมอยู่ในโอวาทของสามีมีความอดทนสูงไม่โกรธตอบที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นหลักธรรมสำหรับการครองเรือนที่สอนให้คู่ครองรู้จักปฏิบัติหน้าที่ถนอมรักษาน้ำใจต่อกันส่งเสริมคุณค่าแห่งชีวิตอุปถัมภ์ให้กำลังใจแก่กันคู่ครองที่ดีเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตร่วมกันนอกจากเรื่องกรรมคุณแล้วยังต้องมีความประพฤติดังกล่าว 1. คู่สร้างคู่สมมีหลักธรรมของคู่ชีวิต4ประการที่กล่าวมาแล้วทั้งต้นมีศรัทธาเสมอกันมีศีลเสมอกันมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละเสมอกันและมีปัญญาที่เสมอกัน 2. คู่ระกรรมขมขื่นเป็นคู่สามีภรรยาที่ประเภทมีความประพฤติร้ายๆ3ประเภทดังที่กล่าวมาแล้วเช่นกันหญิงสาวสวยน่ารักขี้อายไม่กล้าแสดงออกทำงานรับราชการมีตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรระดับหัวหน้าคนได้แต่งงานกับทนายความคนหนึ่งมาจากต่างจังหวัดฐานะเดิมทั้งคู่ก็ธรรมดาทั่วไปไม่ได้ร่ำรวยแต่มาช่วยกันสร้างฐานะจนมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆแรกๆทั้งสองก็รักใคร่กันดีเมื่อตอนอยู่ระหว่างสร้างฐานะครอบครัวเธอมีลูกสาว1คนมีลูกชาย2คนฝ่ายชายเป็นคนเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกรักษาความสะอาดมากภายในบ้านต้องไม่มีฝุ่นเกาะติดเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทุกบ้านต้องมีฝุ่นเกาะติดบ้างเป็นของธรรมดาเนื่องจากฝ่ายภรรยามีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงมีคนนับหน้าถือตามากมายเวลาที่ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็มาปรึกษาเธอก็จะแนะนำคดีความให้สามีเธอได้ทำงานสร้างชื่อเสียงทำให้มีฐานะทางการเงินดีขึ้นมากฝ่ายชายเริ่มมีสังคมมากขึ้นพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไปลืมตัวช่วงจังหวะชีวิตของสามีเธอดีได้ไปชนะคดีความให้กับชาวต่างชาติได้คอมมิชชั่นมาหลาย10 ล้านเป็นสาเหตุทำให้สามีเธอเปลี่ยนไปเมื่อมีฐานะการเงินดีขึ้นภรรยาพูดเตือนอะไรก็ไม่ได้ทะเลาะกันประจำสามีเธอท้าหย่าขาดกับเธอก็เซ็นใบหย่าให้ทันทีเช่นกันเพราะหมดความอดทนกับคนที่ลืมตัวลืมกำพืชของตนเองมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกเพราะหย่าขาดกับภรรยาชีวิตของสามีเธอตกต่ำเรื่อยๆไม่มีคดีให้ทำเพื่อนฝูงรู้ว่าหย่าขาดกับภรรยาข้าราชการก็ไม่มีใครคบหาด้วยแสดงว่าชายคนนี้มีดวงภรรยาเป็นคู่อุปถัมภ์เขาแต่เราไม่แต่เขาไม่เห็นคุณค่าของภรรยาเพราะชีวิตของเขาเริ่มตกต่ำเรื่อยๆเขากลับมาของ้อคืนดีกับภรรยาเนื่องจากภรรยาเห็นแก่ลูกทั้ง3จึงยอมคืนดีด้วยแต่การคืนดีครั้งนี้กลับเป็นการทำให้ภรรยาน่าชื่นอกตมทางสังคมคนภายนอกเห็นว่าคู่สามีรักใคร่กันดีแต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยกลับแย่ซะยิ่งกว่าพออยู่ภายในบ้านสามีภรรยาไม่พูดคุยกันเลยต่างคนต่างอยู่เหมือนเป็นอากาศธาตุมองไม่เห็นกันเนื่องจากสามีเริ่มมีกิ๊กหลาย10 คนทั้งคนไทยและต่างชาติเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวบ่อยๆแต่ไม่เคยเอาใจใส่พาลูกพาเมียไปเที่ยวไหนไม่เคยคิดให้เงินฝากธนาคารกับลูกเมียเลยเมื่อได้คอมมิชชั่นมาหลาย10 ล้านแต่ทำตัวเป็นพ่อพระสายเปย์นอกบ้านภายในบ้านมีแค่ข้าวกินเท่านั้นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายภายในบ้านแค่นั้นเมื่อภรรยาต้องย้ายไปรับราชการตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมในต่างจังหวัดมีอย่างที่ไหนเป็นสามีไม่ขับรถไปส่งภรรยาไม่ดูเลยว่าภรรยาจะอยู่อย่างไรภรรยาต้องทำตัวเป็นหญิงแกร่งยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกทั้ง3 คนเห็นเป็นที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นเพราะพ่อไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี
สามีไปได้กิ๊กม่ายแก่เขากลับจ่ายเงินเดือนให้เดือนละ20,000 บาทพากิ๊กม่ายออกสังคมชูหน้าชูตาไม่สนใจลูกเมียพออยู่ในบ้านอารมณ์ก็เสียพูดจากันไม่เกิน3 คำทะเลาะบ้านแตกอาละวาดทุบตีข้าวของแตกกระจายจนแม่ยายทนไม่ได้ว่าลูกเขยถ้าอยู่ไม่ได้ก็ให้เลิกกันไปลูกเขยขอโทษแม่ยายแต่ไม่ยอมดีกับภรรยาและลูกและก็ไม่ยอมอย่าขาด เพราะต้องการอาศัยดวงภรรยาอุปถัมภ์ดวงเขาให้เจริญก้าวหน้ากลัวตัวเองตกต่ำอีกแต่ภรรยาก็ไม่เคยดีกับแต่เขาก็ไม่เคยดีกับภรรยาเลยภรรยาเองก็ไม่สนใจในการกระทำใดๆของสามีเช่นกันเพราะเธอต้องการให้ลูกเรียนจบก่อนเธอมีแผนที่จะอย่าขาดกับเขาแน่นอนตัวเขาเองยังไม่รู้ตัวเธอยังคงต้องทนใช้หนี้เงินกู้ที่มาเรียนปริญญาโทของตัวเอง และต้องใช้หนี้แทนสามีด้วย โดยสามีไม่ยอมใช้หนี้ทั้งที่ได้เงินคอมมิชชั่นมาตั้งมากมาย เขาต้องการให้ภรรยามีหนี้มากๆ ไม่ต้องลืมตาอ้าปาก เรียกว่าสามีเธอเป็นเทพบุตรพ่อพระนอกบ้านแต่เป็นซาตานในบ้านของลูกเมีย ไม่เคยสำนึกดูแลภรรยาเลย1 สามีไปกู้เงินธนาคารหลายครั้งแต่ธนาคารไม่ยอมปล่อยสินเชื่อให้เขาแสดงหลักฐานว่ามีความสามารถในการหารายได้มาธนาคารให้เหตุผลว่าเพราะมีอาชีพที่ไม่มั่นคง2วันหนึ่งทานข้าวอยู่ดีๆข้าวติดคอสามีเกือบจะตายหายใจไม่ออกหน้าเขียวภรรยาก็ช่วยทุบให้ข้าวกระเด็นออกมา3ช่วงที่โควิดระบาดสามีติดโควิดมาต้องไปนอนรักษาตัวโรงพยาบาลแปลก ไม่เห็นไปเรียกกิ๊กทั้งหลายที่มาเฝ้าดูแลที่โรงพยาบาลกับเรียกให้ภรรยามาเฝ้าดูแลทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรไม่เคยไปเรียกกิ๊กทั้งหลายให้มาแก้ไขปัญหาก็เรียกแต่ภรรยาของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เป็นเช่นนี้คุณลองคิดดูค่ะว่าสามีชนิดนี้สมควรที่จะอยู่ด้วยหรือไม่สวัสดีค่ะ